การเปิดเผยสถานะพระศาสดาและการประกาศศาสนาของพระบาฮาอุลลาห์ณสวนเรซวานชานเมืองแบกแดดในปีคริสตศักราช 1863 นั้นได้ทำให้การพยากรณ์ของพระบอบและคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ของพระศาสดาทุกพระองค์บรรลุผลตามคำทำนายยุคนี้เป็นยุคที่มหาสมุทรแห่งความปราณีของพระผู้เป็นเจ้าได้ปรากฏต่อมนุษย์ดวงตะวันแห่งความเมตตารักใคร่ของพระองค์ได้สาดรัศมีมายังพวกเขาทั้งหลายเมฆแห่งพระกรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระองค์ได้ทอดเงามาปกคลุมมวลมนุษยชาติทั้งหมดไว้บัดนี้เป็นเวลาสำหรับการมอบความสดชื่นเบิกบานให้แก่บรรดาผู้ที่ตรอมใจโดยอาศัยสายลมแห่งความรักและสายน้ำแห่งชีวิตของไมตรีจิตมิตรภาพและความโอบอ้อมอารีTalking to the world about oneness. Oh, what a wonder, this oneness. Surely it's the day